แกงหน่อไม้นะคะจะมีตะไคร้แล้วก็ปลาทูหอมแล้วก็มีพริกจ้าลงไปเลยค่ะเห็ดลงไปเลยนะคะตามด้วยหน่อไม้จ้าตามด้วยฟักทองค่ะเติมเกลือลงไปเลยค่ะตามด้วยผงนัวนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทองจ้าเห็ดกับฟักทองก็เริ่มสุกแล้วนะคะนี่ผักที่เตรียมไว้นะคะตบท้ายด้วยผักชะอมจ้าเสร็จแล้วนะคะแกงหน่อไม้จ้ากลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะแก
งหน่อไม้สดนะคะ ใส่เห็ดใส่ฟักทองทำเสร็จใหม่ๆเลยจ้าไปค่ะกินด้วยกันนะคะ